ล้องตอนหนึ่งครอบครัวมันจะมาจิกเพราะเราทำกันเสร็จแล้วพูดง่ายตอนเล่นมาไม่ใช่อย่างนี้ แม่อุ้ยโดนน่ะโดนพนังโอ้ my god คือตอนเนี้ยน้ำมันอยู่ในเรือเยอะมาก แต่คุณก็พาเรามาเสี่ยง ใจเย็นโนจับไว้ก่อนดิ เฮ้ยจริงๆที่เนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากเลยเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเราจะมีไปนั่งพูดคุยกันแล้วก็เป็นคำถามที่ตากล้องให้มาในวันนี้ดูซิว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร ทำไมตากล้องยิ้มอ่ะ ที่เขาใส่หน้ากากคุณยังเห็นดีเหรอ ตาเขาออกเลยคำถามที่เตรียมมาเป็นยังไงคำถาม18 บวกใช่ไหม อย่านะเพราะว่านี่โกหกไม่เก่งอ๋อตอนนี้เราก็อยู่กับช่วงอะไรวะช่วงอะไรครับตากล้องถามตอบมั้งใช่ไหมอุ้ยพี่ตากล้องถามนี้ได้ไงอ่ะครั้งแรกของหนูอ่ะเป็นช่วงอันนี้คือกิจกรรมที่ตากล้องเพิ่มมาเตรียมมาให้แผนแล้วเพิ่มมาทำไมนั่นสิกลับบ้านใครจะอยากรู้เรื่องของแผนพอกันนะใครอยากรู้เรื่องของโน่มั่งคอมเมนต์มาข้างล่างครับสรุปเต็มเลยอาบน้ำเองครั้งแรกตอนไหนนี่ดิตอนไหนจำได้เหรอโน่จำได้จริงจำได้ แต่เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นความที่แบบว่าไปอาบได้สักพักหนึ่งก็แบบแม่อย่างเงี้ยมันก็เลยพ่ออย่างเงี้ยถามแม่ว่าปล่อยให้เราอาบน้ำคนเดียวตอนไหนแม่ก็จำไม่ได้เลยไม่รู้ครับเปลี่ยนคำถามโดดตลอดเลยใช่ไหมจำได้แค่ว่าม.7 อ่ะไปเรียนเดือนละครั้งแต่ได้เรียนจบมานักเรียนดีเด่นเหรอแสดงว่าเป็นที่รักของอาจารย์เอาเส้นเข้าว่าคนอย่างเงี้ยจะพยายามจะคุยพยายามจะขิงว่าแบบคุณไม่เข้าเรียนเลยเข้าเรียนแค่เดือนละครั้งแต่ว่าก็ยังสอบผ่านเงี้ยไม่ได้แค่สอบผ่านเลยคะแนนสูงด้วยว้าวขี้โม้แต่ของผมมันน่าสนใจตรงที่ว่า เป็นช่วงประมาณป.3 ป.4 ก็โดดเรียนอ่ะคืออยู่ดีแบบไม่อยากเรียนวิชาเนี้ยก็โดดหาเพื่อนไปนั่งเล่นชิวๆไม่ได้ทำอะไรด้วยก็นั่งคุยนั่งเฉยๆกับเพื่อนจำความรู้สึกนั้นได้จำได้มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนช่วงกีฬาสีอ่ะโดดกีฬาสี อันนี้อย่าไปบอกใครนะตอนนั้นมันจะมีแบบพวกไอติมมาเลี้ยงตามห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีเราก็กลับไปที่ห้องแล้วก็แบบเห็นถังไอติมอยู่ผมก็เสร็จสิครับเปิดตักกินเลยตักกินอยู่คนเดียวในห้องแต่คือการโดดเรียนของเราอ่ะเราไม่ได้แบบถึงแบบเป็นแบบเกเรขนาดนั้นที่แบบว่าไม่เข้าโรงเรียนนะครับไม่อยากพูดถึงเลยอ่ะมันเป็นทราม่ามากเลยนะเรื่องเนี้ยมันเป็นแค่ช่วงเดียวของชีวิตแหละมันแต่เป็นไม่นานปกติอ่ะจะมีเพื่อนนักเลงเยอะในมหาลัยในโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมนักเลงถึงมาชอบเป็นเพื่อนกับเราทรงมันได้ไงจริงเหรอ คือเขาก็ไปชอบแกล้งคนนึงคนนี้นะแต่เราอ่ะเขาไม่กล้าเว้ยไม่รู้ทำไมแล้วมีครั้งหนึ่งเราทะเลาะกับคนคนหนึ่งเว้ยละแล้วทุกคนก็เงียบหมดแล้วเราก็ยังยืนพูดอยู่คนเดียวหันไปอาจารย์มา อาจารย์มาเว้ยแล้วแบบขายหน้ารู้สึกไหมว่าการที่เรายืนตะโกนอยู่คนเดียวจังหวะสิทธิ์แล้วเพื่อนเงียบหมดอ่ะนึกว่าเราเจ๋งใช่ไหมหันกำลังไปแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับวันต่อมาก็หน้ามึนใหม่ให้เล่าอ่ะมันนึกไม่ออกแต่ว่าถ้าแบบวันดีคืนดีอ่ะเราทำอะไรแฮปปี้อยู่อ่ะจะมาแล้วอยู่ดีเข้ามาในหัวแล้วเราก็จะแบบลบทิ้งไปจักรยานคันแรกนะจำได้ว่าเป็นจักรยานที่เขาขับไปตลาดอ่ะที่มีตะกร้าอยู่ข้างหน้าสีดำตอนนั้นประมาณ 5-6 ขวบ 7 ขวบอ่ะจำไม่ได้ขับไปแล้ววิ่งผ่านหน้าปากซอยใช่ไหมล่ะรถเก่งก็ออกมาจากมาก็ชนเราแล้วจักรยานกระเด็นไปทางตัวเราก็กระเด็นไปทางแล้วเราก็กิ้งไปไกลมากประมาณ 8-9 รอบอ่ะแล้วคนในรถเก่งก็ลงมาใช่ไหมแล้วถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่เป็นไรเราก็ปัดฝุ่นแล้วก็เดิน
เอ้ยนี่มันซูเปอร์แมนมันเนี่ย ลุกขึ้นมาแบบ ไม่คุยกับเขาด้วยนะ ช็อกอยู่ ช็อกอยู่ แล้วก็เดินไปเอาจักรยานแล้วก็จูงไปใกล้บ้านอยู่ กลับบ้าน แสดงว่ารถไม่ได้มาแรง แรง อ้าวคุณไม่น่านะ คุณไม่น่าอยู่รอดมาได้ถึงวันนี้นะคุณโด ไม่รู้คุณเคยได้เล่นเปล่า แต่ที่บ้านผมอะยังไม่บอกเลย บ้านผมมาเรียกว่ารถนางฟ้า ผมเป็นคนลาวนะครับ มั เล่ น น เป็ อะ น ไรก็ให้เกียรติผมด้วยผม มัน ไม่ เป็น เข้าใจ มันเป็นรถของเล่นน่ะ มันเป็นแบบคันแบนๆน่ะ แล้วก็แบบ นางฟ้าแล้วทำไมถึงเรียกรถนางฟ้า ไม่รู้เหมือนกัน มี2 ล้อข้างหลัง แล้วก็2 ล้อข้างหน้า แต่คือกลไกของมันอ่ะ อ๋อ มันทำงานยังไงไม่รู้ รู้ละ ถ้าเกิดเราขยับพวงมาลัยอย่างเงี้ย มันจะเลื่อนไปข้างหน้า เสร็จแล้วถ้าเรายิ่งขยับอ่ะ มันก็จะยิ่งไปเร็ว แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆแล้วอ่ะ ไอ้พวงมาลัยมันจะพัง แล้วพอเราบิดทีนึงล้อมันก็จะไม่ไปนึกออกไหมทุกคน ถ้ารถครั้งแรกจริงๆอ่ะรถบังคับนะแต่ไม่พูดนะ พอแล้วไหม ยากจัง จำได้ขึ้นใจคืออย่างหนึ่งคือซื้อดอกกุหลาบให้คุณย่า เฮ้ยทำไมเป็นคนหวานอย่างเงี้ย ไม่ได้หวานหรอกช่วงนั้นเหงา อ้าว เป็นช่วงวาเลนไทน์เว้ยแล้วไม่มีใครอยู่ด้วย อ่า แต่ช่วงนั้นเราเลิกเรียนปุ๊บเราก็กลับบ้านใช่ไหมเราไม่ได้มีแฟนหรืออะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ไปต่างจังหวัด ว้ายผมไม่มีแฟน อืม จำไม่ได้ว่าซื้ออะไร แต่ถ้าให้เดาอ่ะ น่าจะเป็นของเล่น แล้วก็ไม่ได้ซื้อเองทั้งหมดคือแบ่งเงินซื้อกับน่าจะแม่แหละเพราะว่าเมื่อก่อนเราชอบของเล่นมากทำงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อของเล่นเป็นรางวัลให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเองเงี้ยนะ ก็อยากเล่นอ่ะ พี่แนนหมายถึงซื้อให้คนอื่นหรือเปล่า ไม่ใช่ ลองซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ตัวเองเหรอโอ้โห ตอบผิด แล้วเมื่อกี้คุณตอบอะไรไป คุณย่า ถ้าซื้อให้ตัวเองอ่ะน่าจะเป็น ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง แผ่นซีดีการ์ตูนอ่ะ อ่า ดักกอนบอลไงสมัย แต่ก็ไม่ ต้องไปร้านแผ่นทุกอา อ๋ ทิตย์ อแผ่นผีด้วยนะ แผ่นผี ก็เลยซื้อเอง พูดผิดกฎหมายเว้ย มันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว ตอนที่เล่นซีรีส์กับโน่ครับ กลับบ้านไปร้องไห้ทุกวันเลยทำไมผมต้องมาเล่นกับโน่ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่รู้สึกว่าของหายอะไรสักอย่างแต่มันเป็นของสำคัญมากแต่คิดไม่ออกครับ คุณรู้แต่คุณไม่บอกผมรู้เป็นคนที่มีความลับเนี่ยคนเนี้ย จำไม่ได้จริงๆเว้ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นของหาย ใจหายปะน่าจะเป็นตอนที่แบบตอนอยู่นิวซีแลนด์แล้วเรารู้ว่าหมาลาบราดอร์ของเราอะที่เราสนิทกับมันมากอะแล้วก็รักมันมากแล้วอยู่ดีเราแบบว่าแม่โทรมาบอกว่ามัน หาย หายไปมันโดนจับตัวไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วหาไม่เจอทุกวันนี้ หาไม่ใช่ทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอ มันอาจจะอยู่ในสักแห่งกันนะ ร้องไห้หนักมาก คือการที่เราไม่ได้เซกูดบายกับอะไรหรือใครสักอย่างหนึ่งอะโดยที่เราไม่ได้เจอหน้าด้วยอะโดยเราที่เขาไปอย่างนั้นอะเราว่าแม่งเฮิร์ตกว่าเราได้เจอเขาอีกนึกออกไหมอ มันอาจจะอยู่กับแก๊งการเดียนส์ออฟเดอะกาแล็กซี่ ไปไกลนะเนี่ย สัตว์เลี้ยงตัวแรกเหรอเป็นหมาครับเป็นหมาสีขาวตัวหนึ่งชื่อว่าลัก รักที่แปลว่าลักกี้อะ มัน รัก ไม่ อย่าง มี เงี้ยเหร กี้ อ มีแค่ลัก คือที่เราเป็นเจ้าของซื้อมาจริงๆนะกระต่ายกระต่าย อุ๊ ก ย ระต่าย เรา ขาว กระต่ายก่อนหน้านั้นนี่ ใช่เราอยู่ได้ไม่นานครับจำได้เลย เพราะว่าเราเลี้ยงมันไม่เป็นนะเป็นบทเรียนที่แบบสำคัญมากในชีวิตก็คือแบบเลี้ยงไม่เป็นแล้วก็ให้รู้สึกจะให้ผักกาดมันแล้วก็แบบน่าจะกินเยอะไปขี้แตกตาย สัตว์เลี้ยงตัวแรกเราคือกระต่าย อ้าวทำไมเหมือนกันนะ ช่วงอนุบาล อ้าว พ่อไปรับที่โรงเรียนอนุบาลใช่ไหมแล้วก็แวะไปเก็บผักบุ้งอ่ะ แล้วมันก็อืดเหม็นมาก หนีใครครับ เคยคำถามว่าหนีใครด้วยนะแสดงว่าบ่อย คิดว่าไม่เคย ไม่เคยหนี อยากไปก็ไป เขาไม่ได้คิดว่าเขาหนีครับเขาจะไปไหนเขาก็ไป ไปอ่ะพ่อแม่รู้ไง ก็เลยไม่ได้คิดว่าหนี แล้วพ่อแม่ก็ปล่อยด้วย ก็เตือน อ๋อ ก็เตือนว่าไประวังนะครับ หนีเที่ยวเหรอไม่เคยอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้ว่าถ้าหนีออกไปแล้วอ่ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนนึกออกไหมกลัวหลงทางเรื่องของเรื่อง เคยโดนตีไหมเด็กๆอ่ะ เคย โดนจากเรื่องอะไร ม่บ่ยแรกๆก็โดดเรียนไง แล้วพ่อก็แบบตีนิดหน่อยไม่ได้ตีแรง อ๋อ
เนี่ยไม่ แต่เรา เข็ดหลาบ แต่เราแบบโดดเรียนแล้วไงเราได้นักเรียนดีเด่นมาจบประถมเราก็ได้ จบมัธยมต้นเราก็ได้ ขี้โม้อะ พ่อก็เลยไม่ตีเลยตั้งแต่วันนั้นครับ ขโมยของเล่นครับโดนตี อันนี้ความลับเลยนะไม่เคยบอกใครเลยนะเหมือนเด็กเลี้ยงแกะอะที่แบบเขาไม่เชื่อแล้วอะแล้วก็เราก็โดนทำโทษทั้งที่แบบบางทีเราก็ไม่ได้ทำผิด อันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ที่บ้านนะอันนี่หมายถึงตอนคุณครูทำโทษเราเขาไม่เชื่อเราเมื่อก่อนเราแบบเรา สายตาขโมยของบ้านเรนหรือเปล่า ฮะไม่ขโมยของอยากขโมยอย่างอื่นครู กลัวโดนขโมยหัวใจ แล้วครั้งแรกเหรอ คิดว่าเป็นรักตัวเองนี่แหละ แล้วเหตุการณ์อะไรทำให้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือรักครั้งแรกของตัวเรา รู้สึกว่าเราเป็นเด็กพิเศษ เหมือนเรารู้อะไรเร็วกว่าเพื่อนอะเหมือนเรา มีจิตสัมผัส คิดว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอด มันก็คือความรักนี่แหละ แต่คนมาแบ่งให้มันเป็น2 คำเราก็เลยเข้าใจแล้วเราก็ยิ่งแบบรู้เลยว่า ถ้าเรารักตัวเอง เราจะรักคนอื่นได้ นี่เขามาดีอะน่าจะเป็นช่วงถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักนะ น่าจะเป็นช่วงประมาณม.ต้น แต่ว่ามันก็เป็นความที่แบบว่างี่เง่าอ่ะ คือถ้าเกิดเป็นความแบบดราม่าอะไรสักอย่างหนึ่งเราคิดไปเรื่อยคิดไปเองหลายอย่างมาก คือจริงๆแล้วเป็นคนอย่างนั้น แล้วพอเราย้อนกลับไปดูตอนเนี้ยโอ้โหโคตรงี่เง่าเลย ทุกคนเคยผ่านช่วงนี้เง่ามา แต่ว่าจริงๆทุกคนความรักอะมันเป็นสิ่งที่สวยงามครับ คือถ้าเราไม่ผ่านตรงจุดนั้นมา เราก็อาจจะไม่มาถึงจุดนี้อะถ้าเกิดเราไม่ผ่านความงี่เง่าตอนนั้นอะทุกวันนี้เราก็อาจจะยังงี่เง่าเหมือนโนก็ได้นะครับ ทุกคน เจอครั้งแรกเหรอครับ ทุกวันนี้ก็เหมือนเจอกันครั้งแรกอะครับ ผมอะคิดตลอดว่าผมเจอเขาครั้งแรกที่ร้านอาหารญี่ปุ่น แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ จำผิดคนแล้วอะ ไม่ เจอคนเยอะอะ จำได้ไหม แล้วก็ทำมั่วมาก จำได้ไหมที่ใส่เสื้อสีเหลือง ใช่ กินร้านอาหารญี่ปุ่นกันอะแล้วก็มีแม่ไปด้วยอ่ะ มันใช่นะรายละเอียดอะใช่ แต่มันไม่ใช่ตรงที่ร้านอาหารนะมันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารญี่ปุ่น ไม่ใช่ วันนั้นกินซูชินะ โอ้ยเขาสั่งมาหรือเปล่า อันนั้นครั้งแรกเหรอ ไม่ครั้งแรกคือร้านอาหารญี่ปุ่น อันนั้นคือครั้งที่2 ไม่นะครั้งแรก อ่ะเขามี first impression เขา เรายังจำได้อยู่เลยว่าแบบตอนมาจอดรถปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นแบบไอ้หนุ่มโอปป้าถ่ายรูปตรงหน้าร้านอะแล้วก็แบบว่า โอปป้า นี่มันโอปป้าที่ไหนวะหน้าตาก็งั้นถ่ายรูป อ้าว อะไรตรง ตัวเองก็พูดเองนะเมื่อกี้ โอเค โอเคเนอะ ฝากร้านหน่อยถ้าเกิดจะมาที่นี่ทำยังไงครับ ก็อยากมาที่นี่ก็ โดนดัก